นบอกรักอาซามากเลยรักมากครับรักมากที่สุดในเรียกได้ว่าแทบจะในชีวิตแล้วครับตอนนี้ได้มาจากไหนซื้อมาจากเป็นเหมือนกับรุ่นพี่รู้จักครับผมเราก็ไปติดต่อรุ่นพี่แล้วรุ่นพี่เขาก็พาเราไปดูแมวทำไมถึงต้องชื่ออาซาชอบครับเราชอบกีฬาฟุตบอลแล้วเราเชียร์ทีมเชลซีครับแล้วก่อนหน้านี้ช่วงที่แบบเอเดนอาซาใช่เอเดนอาซาครับผมคือบอกตรงนะขอโทษนะคือพี่ก็รู้แหละว่าชอบเชลซีแต่พี่ไม่ได้ไปคิดถึงอาซานี้ใช่พี่ไปคิดถึงอาซาที่อาสามอะไรอย่างเงี้ยอาซาอาสามอะไรจริงๆครับจริงๆไงที่ช่วยคงชอบแบบชื่อจีนๆมั้งอาซาใครจะไปคิดน่ะใช่ครับใครจะไปคิดว่าแบบไปตั้งชื่อตามนักฟุตบอลใช่เขาเป็นนักฟุตบอลที่ผมชอบมากๆตั้งแต่ก่อนที่เขาจะย้ายมาเชลซีแล้วครับแล้วทีนี้พอเขาย้ายมาเชลซีอีกย้ายมาทีมที่ผมเชียร์อีกก็เลยรู้สึกว่าคนนี้แหละคือแบบในใจเราเลยเข้าใจแล้วเพราะว่าวันก่อนเจอป้องนวัดเขาชอบแมนยูเขาก็มีหมาตัวหนึ่งเขาตั้งชื่อว่าโรนัลโดครับนี่ตั้งชื่อแมวว่าอาซาก็คือเอเดนอาซาเป็นนักฟุตบอลของเชลซีถูกต้องครับตอนนี้ไปอยู่กับมาดริดใช่ครับก็หายเงียบไปแล้วครับเป็นคนที่ชอบเตะฟุตบอลมากชอบเตะมากครับผมเตะใครไม่อย่าเตะพี่นะเตะบอลนะเตะบอลบอลไม่ชอบเตะมากพี่ไม่ได้นะชอบเตะบอลครับเตะยังไงเรามีเวลาวันไหนไปเตะคือถ้าเป็นช่วงนี้จะไม่ได้เตะครับไม่ได้เตะมาประมาณปีหนึ่งได้แล้วมั้งครับจากเมื่อก่อนที่ต้องเตะแบบบ่อยมากเลยแบบทุ่มเทกับมันมากถ้าเป็นช่วงมหาลัยครับจะเตะประมาณอาทิตย์ละ2 ครั้งแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงมัธยมครับเตะทุกวันครับเตะกับเพื่อนๆทุกวันเลยแล้วไม่เหงาวันนี้ทุกวันนี้แบบเราไม่ได้ไปเตะเหงาครับอยากเตะมากครับผมคือในใจใช่ครับแล้วด้วยสถานการณ์อะไรต่างๆช่วงนี้ด้วยครับผมมันก็ค่อนข้างเสี่ยงเพราะว่าเตะบอลใส่แมสก็คงหายใจไม่ออกทีนี้เนี่ยพูดถึงฟุตบอลนิดหนึ่งคือณวันนี้ยังเชียร์เชลซีอยู่เชียร์เชลซีอยู่ครับจริงจังขนาดไหนก็จริงจังเวลาแพ้แล้วนอนไม่หลับไหมก็มีถ้าเป็นนัดสำคัญครับถ้าเป็นนัดสำคัญก็อย่างเช่นถ้าเกิดว่าแพ้แบบแพ้ลิเวอร์พูลอย่างนี้หรือแพ้ถ้าแพ้ลิเวอร์พูลไม่เท่าไหร่ครับทำไมเพราะว่าลิเวอร์พูลตอนถ้าแพ้ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ผมไม่เครียดครับแล้วถ้าแพ้แมนยูแพ้แมนยูก็อาจจะมีนิดนึงอันนี้พี่กลับก่อนแล้วกันอันนี้มีนิดนึงครับเพราะด้วยความที่แบบลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ตอนนี้คือแบบโอ้เขาโหดมากก็ต้องยอมเขาอย่างเงี้ยยอมครับยอมจะไปยอมดิก้าวไปยอมได้ยังไงของผมต้องเป็นนี่ครับอาร์เซนอลกับสเปอร์ครับผมอาร์เซนอลสเปอร์ก็คือเป็นร่วมเมืองใช่ครับร่วมเมืองใช่คือแพ้อาร์เซนอลนี่แบบนอนไม่ได้นอนไม่หลับก็เซ็งครับแล้วประเด็นก็คือคนที่แบบเป็นแฟนอาร์เซนอลน่ะมันก็เรียกก็อาจจะไม่เยอะเท่าแบบแฟนลิเวอร์พูลหรือว่าแฟนแมนยูแต่ว่าในกลุ่มเพื่อนผมอ่ะมันดันมีแฟนอาร์เซนอลอยู่ด้วยมันก็เลยยิ่งแบบว่าเราแพ้ไม่ได้นะทำไมถึงต้องเป็นเชลซีคือเราโตมาในช่วงที่ฟุตบอลช่วงนั้นน่าจะประมาณปี 2004-2005 มั้งครับยุคนั้นน่าจะเป็นยุคที่แบบเสี่ยหมีเข้ามาเทคเชลซีใหม่ๆช่วงนั้นก็จะมีแบบซื้อแบบพวกนักเตะซื้ออะไรมาแล้วพอช่วงนั้นก็จะมีแบบแมนยูอะไรอย่างเงี้ยผมที่ดังๆเลยที่แบบพีคเลยช่วงนั้นเราก็รู้สึกว่าพอมีเชลซีขึ้นมามันมีทีมที่แบบพอที่แบบจะสู้แมนยูได้แล้วแบบด้วยความไส้แมนยูว่างั้นตอนนั้นคือแมนยูมันเก่งครับมันเก่งเกินครับตอนนั้นคือแบบมันเก่งจนแบบไม่รู้จะเอาใครมาสู้ครับก็เลยพอแบบเชลซีเริ่มมาเรื่อยๆแล้วก็มูรินโญ่เข้ามาใช่มูรินโญ่อะไรเข้ามาแล้วแบบแลมพาร์ดช่วงนั้นก็แบบเริ่มเพิ่งเริ่มเก่งช่วงนั้นก็เลยเลือกที่จะเชียร์เชลซีแล้วด้วยความแบบเป็นสีน้ำเงินด้วยอันนี้ก็ต้องย้อนไปก่อนเหมือนกันว่าสีใช่ครับถ้าเป็นแบบในแก๊ง Power Ranger หรือว่าอะไรเงี้ยครับขบวนการ5สีครับผมจะไม่ชอบตัวสีแดงเพราะว่าไม่รู้ครับเพราะมันคือแมนยูเหรอเพราะมันตัวเป็นสีแดงกับแมนยูมันดูเก่งมั้งครับผมชอบแบบเป็นหัวหน้าไปหน่อยใช่ผมจะชอบฟิลแบบเพื่อนพระเอกหรือว่าฟิลแบบสีดำสีเงินเงี้ยครับ Power Ranger เนี่ยมันก็พระเอกหมดนะคือสีแดงมันจะแบบมันจะมีทุกเรื่องทำไมมึงต้องอยู่ตรงกลางใช่ประมาณนั้นทำไมไม่ให้สีน้ำเงินมาอยู่ตรงกลางใช่คือสีแดงมันจะต้องเด่นสุดกูอาจจะไม่ชอบสีแดงก็ได้ใช่ครับเราเป็นคนที่ใจแปลกเว้ยชอบมวยรองใช่ครับชอบแบบไม่เน้นเก่งเน้นแบบเน้นเท่ครับใช่ไม่ต้องนำก็ได้อยู่ข้างหลังแต่ว่าแบบซัพพอร์ตได้ใช่ครับผมเป็นคนแบบนี้ก็เลยเชียร์เชลซีมาเลยครับนี่เป็นอีกหนึ่งความคิดไม่ค่อยเจอเด็ก
วัยรุ่นแบบนี้แบบ ใช่ผมก็ว่า แบบนี้นะ ผมแปลกครับเพราะว่าเวลาผมถามเพื่อนๆอย่างเงี้ยตอนเด็กๆเวลาเล่นขบวนการ5สีกันเพื่อนผมจะแย่งกันเป็นสีแดง แต่ว่าผมแบบไม่ต้องแย่งใครจะเป็นสีน้ำเงิน สีดำหรือว่าสีเขียวอะไรพวกเนี้ยจะเป็นตัวรองๆชอบแบบนั้น ครับรู้สึกยังไงบ้างวันเนี้ยคือถ้าเกิดพูดถึงนักแสดงชายวัยรุ่นที่มาแรงที่สุดของยุคเนี่ย มันมีแบบติดชื่อกราฟมาแน่มันจะมีใครขอโทษนะพี่เอ่ยชื่อหน่อยนะบิลกินพีใช่ไหมฮะมิวนะมีไบรท์วิน ครับ กราฟคือประมาณเนี้ยคือไม่หนีนี้ประมาณ ครับ 6-7 คนที่อยู่ในกลุ่มเนี้ยที่เราเป็นคนรุ่นใหม่เป็นแบบ บางคนก็จัดอันดับ5 คนก็เป็น5 เสือบางคนก็แบบ ครับ 7 เสือแต่มีชื่อกราฟอยู่ในนั้นด้วย รู้สึกไง รู้สึกก็คงดีใจแหละครับ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่แสดงออกมาว่าความพยายามเราตั้งแต่ต้นจนถึงตอนเนี้ยเราสามารถทำออกมา แล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยเขาเห็นศักยภาพในตัวเราในหลาย ๆ อย่าง ซึ่งตอนแรกเราเริ่มมาจากศูนย์ด้วย เราเริ่มมาจากที่แบบไม่มีใครตาม ไม่มีแบบคนรู้จักจนแบบเราพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆทำพยายามทำที่แบบพยายามเพิ่มความสามารถพัฒนาตัวเองไปเรื่อยจนสุดท้ายแบบพี่ๆหลาย ๆ คนเขาก็เห็นศักยภาพในตัวเราก็เริ่มมาติดตามเราเรื่อยๆจนทำให้สุดท้ายเรามาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆแฟนคลับด้วยครับผม เหนื่อยไหมท้อไหมจากวันที่แบบ มันแบบคนอาจจะแบบมองว่าเฮ้ยเราทำไม่ได้หรอก แล้ววันนี้คือแบบเราทำได้ ท้อไหมไม่ท้อครับ ผมไม่เคยรู้สึกท้อกับในเรื่องของการทำงานเลย มีคนเคยว่าแล้วไหมใน มีครับ อดีต มีเยอะครับ เออ ช่วงแรก ๆ เรารู้สึกว่าเราก็โดนเยอะมากเหมือนกันนะครับกว่าจะผ่านตรงนั้นมาได้ แต่ด้วยความที่แบบเราเป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้ว เราพยายาม ถ้ามีคอมเมนต์ที่แบบไม่ดีเกี่ยวกับตัวเราเนี่ยคอมเมนต์เกี่ยวกับเป็นด้านลบเนี่ยเราก็พยายามดูก่อนว่าไอ้ข้อความที่เขาบอกเนี่ยมันคือเรื่องจริงไหมเราทำแบบนั้นจริงหรือเปล่า หรือว่าศักยภาพเรามีตามที่เขาบอกหรือเปล่า ส่วนใหญ่โดนอะไรที่เยอะๆ ถ้าเป็นตอนแรก ๆ จะเป็นเรื่องของการร้องเพลงครับ อืม ใช่ครับคือจะโดนเยอะมาก เพราะว่าผมก็เป็นคนที่ร้องเพลงได้ไหมก็พอร้องได้ แต่ถามว่าร้องเพราะไหมก็ไม่ได้ร้องเพราะขนาดนั้น เราก็พยายามแบบพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆแต่ว่าณตอนแรก ๆ เราก็สกิลการร้องเพลงอาจจะยังเล็กเด็กๆอยู่ เราก็ร้องตามสไตล์ของเราแล้วจนแบบก็มีแบบบางกลุ่มมาบอกว่าร้องแบบนี้นี่ร้องเพลงเหรอหรืออะไรแบบเนี้ยครับ แต่วันนี้คือเราก็พิสูจน์ให้เขาเห็นว่าใช่เราก็สามารถทำได้หลายๆอย่าง ใช่จนตอนนี้เราก็มีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วด้วย เราก็ทำให้เขาเห็นว่าเพลงเราก็สามารถทำได้ แสดงเราก็สามารถทำได้นะ แต่ว่าไม่เคยโกรธอันนี้คือนิสัยเหมือนผมอย่างหนึ่งจริงๆได้เหมือน ใช่ครับ เหมือนพี่คือพี่เป็นคนแบบนี้คือตอนที่พี่มาทำข่าวใหม่ๆพี่ก็โดนแบบเนี้ย ครับ พี่ไม่รู้ครับเคยได้ยินหรือเปล่าที่พี่เคย ครับ พูดเคยได้ยินใช่ไหม ครับ มีคนในค่อนแค่มาจากคนบันเทิงมึงทำไม่ได้หรอก ใช่ครับ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือพี่ก็ไม่เคยโกรธนะครับ แต่พี่คิดในใจทับคิดในใจลึกๆว่า วันหนึ่งกูจะทำให้มึงเห็น ใช่ครับ กูจะให้มึงเห็นว่ากูทำได้ คือพี่เชื่อว่าคนเราเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยมันถ้าเกิดมันมีความตั้งใจจริงๆอ่ะมันทำได้ จริง มัน ครับ ทำได้มันสามคนที่ไม่เคยเรียนทางด้านนี้ หรือไม่เคยมีแววทางด้านนี้ ความฝึกฝนน่ะคือต้องยอมรับอย่างโอเค ถ้าเกิดเราพูดถึงฟุตบอล ครับ เมสซี่คือคนที่แบบเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ใช่ครับ ถูกไหมแต่โรนัลโดไม่ใช่โรนัลโด ใช่ เกิดมาแล้วเขาใช้ความ พรแสว ทั ง บอุต ค สา รับ หะการฝึกปรือจนวันนี้เป็นโรนัลโด ใช่ครับ มันก็ไม่ได้ต่างกันนะ ครับ คือว่ามันก็พิสูจน์ได้อย่างหนึ่งว่าคนเราต่อให้มันแบบ อาจจะแบบไม่ได้เก่งมาก่อนแต่ว่าถ้าเขาฝึกปรือเนี่ย ใช่ครับ มันสามารถที่จะผลักดันตัวเองได้ ใช่ ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ใช่ครับ ผมรู้สึกว่าคนที่มีแบบพรแสวงอ่ะจะน่ากลัวกว่าคนมีพรสวรรค์เยอะเลยครับ อืม เพราะว่าถ้าคนมีพรสวรรค์เนี้ยแต่ว่าถ้าเกิดมีพรสวรรค์แต่ว่าคุณไม่แบบ ไม่ฝ่าย ที่จะไม่พัฒนาตัวเองไม่นำพรสวรรค์ของคุณมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเงี้ยมันก็อยู่กับที่ครับแต่คนแบบมีพรแสวงเยอะอย่างที่พี่หนุ่มบอกครับ ถ้าเป็นอย่างโรนัลโดอย่างเงี้ยถ้าเกิดเทียบกับนักเตะรุ่นเดียวกันเนี้ยบางคนพรสวรรค์อาจจะแบบเก่งกว่าโรนัลโดเยอะเลยครับ แต่ว่าโรนัลโดเขามีพรแสวงที่แบบ มีความขยันมีอะไรมีความตั้งใจที่เยอะกว่าคนอื่นทำให้จนตอนนี้แบบเขาก็แสดงให้ดูว่าแบบเขาก็ทำได้ โอเค ก็ถือว่าคุยกันมาได้สักพักหนึงแล้วเพราะว่าใน YouTube ก็ไม่อยากจะทำอะไรยาวๆมากนะก็แบบสั้นๆได้คุยกันแล้ววันหลังได้คุยกันอีก ได้ แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องถาม พี่ได้ยินข่าวมาล่าสุดคุณแม่สอนเรื่องการไหว้ อ๋อ ใช่ครับ อันนี้จริง คื ค อ รับ คือกราฟเนี่ยคุณผู้ชมผมทราบข้อมูลมาคือกราฟเนี่ยเป็นเด็กที่เขาจะต้องไหว้คนตลอดเวลาเจอใครต้องไหว้เจอเนี่ยผมสังเกตเลยเดินเข้ามาปุ๊บเขาจะอย่างนี้เลย ต้องก้ม ใช่ครับ ถูกไหม
คือธรรมดากราฟแล้วสวัสดีครับพี่หนุ่มครับอย่างนี้ก็ได้ไง ใช่ครับ แต่นี่คุณต้องทำไม โดนคุณแม่ติมาครับผม อืม เพราะว่าก็เราก็เป็นเด็กที่แบบเจอพี่ผู้ใหญ่เราก็ไหว้นี่แหละครับ แต่ว่าอาจจะพอมาหลังๆเนี่ยเราเจอแบบพี่ๆหลายๆคนที่แบบเจอทีเดียวเยอะๆอย่างเงี้ยครับเวลาเราสวัสดีแล้วก็สวัสดีครับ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 ก้มแค่นี้ จน ไม่ได้ จนคุณ ไได้ แม่เขามาเห็นคลิปเขาก็เลยบอกว่าการไหว้อย่างเงี้ยมันคือการไหว้คนที่อายุเท่ากัน หรือว่าการรับไหว้คนที่อายุน้อยกว่า ถ้าเกิดเจอพี่ผู้ใหญ่อะให้เอามือขึ้นมาสูงๆแล้วก็ก้มหัวลงไป สวัสดีครับเมื่อกี้มาผมสังเกตเลยเข้ามา สวัสดีครับ โอ้โหไม่ต้องก้มขนาดนั้นก็ได้มันยังคิดในใจอยู่เลยอะ ใช่ แล้วพอเดินเข้ามาอย่างเงี้ยเจอตากล้องเจอทีมไปก็สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ครับ คือพี่ว่าดีไอ้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี ครับ เพราะว่าแม่กราฟสอนดีมากนะครับ เพราะว่าเวลากราฟเข้ากองถ่ายหรือไปอะไรอย่างเงี้ยแบบ ใช่ ช่างไฟช่างอะไรอย่างเงี้ยก็ตามแต่เนี่ยที่เขา ใช่ ทำงานกับเราคือมันขาดคือทุกคนเป็นเหมือนฟัน สำคัญ เฟื ห อ ม ง ด เป็นเหมือนฟันเฟือง ใช่ ถ้าไม่ ครับ มีเขาอะหน้าเราก็อาจจะไม่ได้ใสไม่ได้ไบรท์หรือไม่มีตากล้องก็อาจจะแบบไม่สามารถนำพาชีวิตเราออกไปได้ คือทุกส่วนเนี่ยมีส่วนสำคัญหมด แล้ว ครับ พี่ว่ากราฟอะคือรู้จักที่จะแบบอยู่อะในการที่แบบต้องอยู่ร่วมกันกับคนอื่นๆอะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเลยอันนี้พี่ชื่นชมนะ ขอบคุณมากครับ พี่ชื่นชมอีกเรื่องหนึ่งสุดท้ายจริง ได้ครับ ๆ รู้สึกยังไงกับสะพาน ครับกนาวุฒิ รู้สึกว้าวครับว้าวมากเลยครับ ตกใจไหม ตกใจครับ เพราะว่าชีวิตหนึ่งเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะมีชื่อสะพานเป็นชื่อของตัวเองครับ เออ และ ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นก่อนไหนลองเล่าให้พี่ฟังดิ คือมันสืบมาจากโปรเจกต์ที่แบบพี่ๆแฟนคลับอินเตอร์แฟนเขาอยากจะทำให้เราครับผมคือเหมือนกับว่าเป็นการทำการเพื่อการกุศลนี่แหละครับเพราะว่ามันเป็นสะพานข้ามชุมชนครับระหว่างชุมชนที่ประเทศเวียดนาม อืม พอตอนแรกเหมือนกับเป็นสะพานเก่าๆใช่ไหมครับแล้วเขาก็ไปมาทำเขาเรียกอะไรรีโนเวทใหม่ หรือว่าทำใหม่เหมือนทำสะพานใหม่หมดเลย กลายเป็นสะพานแบบปูนที่แบบมีความแข็งแรง แล้วก็ดูมั่นคงมากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้สึกว่ามันได้ใช้ประโยชน์จริงๆ เพราะว่ามันสามารถข้ามจากชุมชนหนึ่งไปอีกชุมชนหนึ่งได้ด้วยครับ ก็เลยเขาเลยตั้งชื่อกราฟ ชื่อสะพานกับคณาวุฒิครับ รู้มาก่อนไหมหรือรู้ตอนที่เป็นข่าวเลย คือรู้มาว่าจะมีโปรเจกต์ครับ แล้วก็มาเห็นอีกทีเลยก็คือตอนที่สะพานเสร็จแล้ว โอ้โหมันเนอะ ใช่ มันก็แบบว่าเป็นจุดหนึ่งซึ่งแบบทำให้เราแบบอิ่มเอมใจได้เหมือนกัน ใช่ นะ ครับ อ๋อฮะ คือพี่ๆแฟนคลับน่ารักมากครับ ตอนนี้แฟนคลับมีกี่ประเทศละแม่ทั้งหลาย โห ถ้าให้ไล่ผมว่าน่าจะไล่ไม่หมดครับ คือแม่รอบโลกแล้วตอนนี้ ก็ ทั้ง เกือบ โลก เกือบทั้งโลกแล้วครับ ตอนนี้คิดว่านะครับ แล้วก็แม่จีนแม่ญี่ปุ่นแม่ไทยแม่ ใช่ครับ เกาหลีแม่เวียดนามเยอะแยะมากอีกเยอะแยะมากมายที่ไม่ได้เอ่ย ครับ เห็นบอกทางฝั่งของยุโรปนี่ก็มีแล้ว มีครับทางอเมริกาใต้เผลอๆก็มีด้วยครับ เพราะว่าเราก็เห็นมีแบบพวกชิลีอาร์เจนตินาหรือว่าบราซิลอย่างนี้ก็มีครับ คือไปนอกเหนือจากสะพานที่เป็นชื่อครับมีอย่างอื่นอีกไหมาที่แบบเขาให้เป็นของขวัญในความรู้สึกของเราที่ถือว่าเอ้ยสิ่งนี้มันแบบเราปรับปลื้มกับสิ่งนี้มาก เอาเป็นของพี่ๆแฟนคลับคนไทยแล้วกันครับผมที่ทำให้เราเป็นสนามฟุตบอลครับทำเพื่อให้เด็กที่เขาแบบไม่มีโอกาสที่จะได้ อืม ทำนะตรงเนี้ยครับผมได้มาใช้สนามฟุตบอล ได้มีสนามฟุตบอลเตะครับผมมันมีสี่สนามครับที่เขาทำมีสนามบาสสนามบอลแล้วก็สนามเด็กเล่นมั้งครับแล้วก็สนามเปตอง และชื่อแต่ละชื่อมีอะไรปันสุกปันอะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจผมก็จำไม่ได้เหมือนกันก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่เป็นไรแต่ว่าก็ถือว่านี่คือเป็นสิ่งที่เรามีดาวคือดาว มีครับก็จะมีพี่แฟนคลับก็ซื้อเป็นดาว บางทีก็เป็นดาวกลับคณาวุฒิอะไรอย่างนี้ก็มีครับ นะฮะก็ได้คุยกับกราฟเยอะมากเลยวันนี้นะ ใช่ครับ แต่อยู่ช่อง3อีกนานนะเล่นละครให้พี่บ้างได้ไหม โอ้ได้ครับ ได้นะครับก็ติดต่อมาก็ได้นะครับ นะได้นะ ได้ครับ แต่ตอนนี้กราฟคิวยาวไง โอ้นิดนึงครับ มีนิดนึงครับ แต่งั้นต้องเผื่อไว้พี่บ้างนะเผื่อ ได้ครับผม วันไหนพี่ ต้องเห็นพี่เสื้อแดงตรงนั้นไหมครับ ขอบ้างนะหันมามองตรงพี่บ้างนะนี่ลูกชาย นะโอเคครับวันนี้ขอบคุณมาก ครับ นะ ขอบคุณพี่หนุ่มเหมือนกัน ว่า ครับ จริงๆมันยังมีคำถามเยอะมากมายที่ ครั อยา บ กจะถามแต่ว่ามันก็อาจจะถามไปได้ในตรงนี้เนาะเอาไว้ ครับ คุยกันนอกรอบ ได้ครับ นะก็ขอให้กราฟแบบว่าเป็นนักแสดงเป็นขวัญใจคนรุ่นใหม่นะครับแล้วก็คนรุ่นเก่าตัวนี้ที่เชื่อว่ากราฟคือเป็นเบอร์ต้นละเบอร์ต้นๆของ มากครับ นะครับ แล้วก็เชื่อว่าเร็วนี้หลังจากที่ผลงานออกในช่อง3
เชื่อว่าน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้เข้ามาในตัวกราฟอีกเยอะ ขอบคุณมากครับ นะครับแล้วที่สำคัญรักษามาตรฐานตัวเองไว้แบบนี้เลยนะ ได้ครับ แบบเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะฮะแล้วก็ใช้อะไรเนี่ยใช้สิ่งของก็คือใช้ให้มันเป็นอย่างนี้ยถูกละอันไหนที่มันยังไม่พังเราก็สามารถใช้ได้นะโอเค สุดท้ายครับอยากจะฝากบอกแฟนคลับอะไรยังไงไหม ขอบคุณกันแล้วกันครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ทำโปรเจกต์หรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วก็คอยซัพพอร์ตกันมาตลอดเลยนะครับก็อยากจะให้ซัพพอร์ตกันอย่างนี้เป็นนาน ๆ เลยนะครับผมแล้วก็ขอฝากติดตามผลงานต่าง ๆ ของผมด้วยนะครับทางช่อง 3 นะครับผมก็จะมีให้รับชมน่าจะช่วงประมาณต้นปีหน้านะครับเรื่องมาดหัวใจยาสุตาครับผมแล้วก็ขอฝากติดตามวันกันชัยทอล์กด้วยนะครับผม โอ้ยน่ารักตรงนี้เห็นไหมล่ะขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ ซอยครับขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับกู๊ดคาเฟ่นะครับวันนี้นะที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับอาหารอร่อยมากนะฮะแวะมาทานได้เลย อยู่ที่ซอยปรีดีพรหมยงค์ซอย1นะครับแวะมานะครับEP หน้าจะเป็นใครติดตามนะครับก็จะไปคุยแบบนี้แหละครับไม่ว่าจะเป็นคุณโอ๊ตปราโมชไปแล้วน้องกราฟไปแล้วคิวหน้าอยากเป็นใครบอกเข้ามาได้นะฮะเดี๋ยวจะพยายามตามให้แล้วจะไปคุยให้นะครับแต่ไม่ต้องกลัวนะไม่ได้โหดร้าย ยืนยันนะครับว่าพี่ไม่ได้อำมหิต ใช่ครับตอนแรกแอบตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าพี่หนุ่มจะถามอะไรบ้างครับผมแต่พอได้มานั่งคุยก็ชิลครับผมรายการนี้ไม่น่ากลัวครับ ใช่ไหม ใช่ แต่ที่อยากน่ากลัวไปโหนกระแส ใช่ครับอันนั้นต้องระวังครับ แต่ที่อยากคุยนะในโหนกระแส คุยเรื่องดีๆนะครับ เรื่องดี โอเคครับ อยากคุยเรื่องที่ไม่มีใครรู้ อยากคุยเรื่องที่มันเป็นแผลในใจของกราฟ ได้ครับ เอาไว้ขอเชิญ แผน นะ ลึกครับมีแผน โอ ลึก เคนะไม่ต้องพูดแล้วเดี๋ยวจะเป็นประเด็นอีกขอบคุณครับอีกที ขอบคุณครับ พี่ไม่มีสิ่งไหนให้ พี่ขออนุญาตให้เสื้อแล้ว โอ้ กัน โหได้ครับยินดีมากเลยครับพี่หนุ่ม อุ้ยครับแล้วก็ข้างหลังเป็นโหนกระแสนี่โอเค ขอบคุณนะครับ ครับนี่นะ โอ้เสื้ออุ้ย ใส่ได้ไหมมันใหญ่ไปไหม น่าจะพอดีนะครับไซส์ L แต่สัก3 ครั้งเดี๋ยวมันจะขึ้นหดขึ้นมานิดนึง ได้ครับ นี่นะฮะ ของแรครับผม ของแรโอเคนะขอบคุณมากนะครับ ครับขอบคุณมากครับ